สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วกับ TRC4 นะคะสาขาเชียงกงบางนาซอย1นะคะวันนี้จะมารีวิวเป็นตัวไฟท้าย Camry 2015นะคะมาใหม่ล่าสุดนะคะมีสีแดงกับสีสโมกนะคะนี่นะคะจะให้ดูงานใกล้ๆจะเป็นไลท์บาร์แบบนี้นะคะเป็นไฟเรียววิ่งนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเส้นโครเมียมแบบนี้นะคะลายจะเป็นลายแบบนี้นะคะนี่ตัวในส่วนของทับทิมนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นโครเมียมต่อกันแบบนี้นะคะนี่นะคะตัวนี้มี2สีนะคะมีสีสโมกกับสีดำนะคะเป็นตัวงานสินค้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจทักไอดีไลน์มาได้เลยนะคะ TRC4-2 เบอร์ 0891452279 นะคะ 0966513308 นะคะนี่นะจ๊ะมี2สีนะคะสโมกกับสีแดงนะคะดูใกล้นี่นะจ๊ะเป็นไฟเรียววิ่งนะคะได้ยังไปดูอีกข้างนึงนะคะเป็นอย่างนี้นี่นะคะนี่นะคะนี่แล้วก็นี่ลองไฟให้ดูนะคะถ้าท่านใดสนใจค่ะไอดีไลน์มาเลยนะ TRC4-2 เบอร์ 0891455279 นะคะนี่นะจ๊ะไฟเลี้ยววิ่งมันจะร้องได้ทีละชิ้นนะเพราะว่าไม่ได้ต่อสายไฟนี่ค่ะเรียบร้อยสวยงามนะคะลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมนะ TRC4-2 เบอร์ 0891455279 นะคะ 0966513308 ค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ